ถ้าวันนี้นะคะคุณเป็นคนหนึ่งนะคะที่มีภาวะโลหิตจางค่ะแสดงว่าร่างกายของเราค่ะขาดวิตามิน B9 แล้วนะคะเราจะต้องรีบหาอาหารกลุ่มที่ช่วยเพิ่มวิตามิน B9 ให้กับร่างกายของเรานะคะและอาหารที่มีวิตามิน B9 สูงก็จะอยู่ในผักใบเขียวเข้มแครอทนะคะหรือว่าแคนตาลูปและก็ฟักทองนะคะเราจะต้องทานกลุ่มนี้สลับกันเข้าไปเพื่อช่วยเพิ่มวิตามิน B9 ให้กับร่างกายของเราค่ะวันนี้กินดีมีสติกับคุณอ้อมสาลีดีฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะถ้าชอบคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์ออกไปได้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ